บนโลกอันกว้างใหญ่มีสถานที่ต่างๆมากมายที่เล่าขานถึงความเป็นมาของอารยธรรมเก่าแก่ที่เคยรุ่งเรืองในอดีตเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจแหล่งโบราณคดีและโบราณสถานหลายแห่งก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์และเอกลักษณ์อันโดดเด่นทรงคุณค่าในระดับสากลจึงได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกซึ่งปัจจุบันได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกจากประเทศต่างๆทั่วโลกไปแล้วรวมกว่า 1,200 แห่งมรดกโลกหลายแห่งไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงามหรือมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เพียงอย่างเดียวแต่มีเรื่องราวอันเป็นปริศนาที่ยังไม่ได้ถูกไขให้กระจ่างถึงที่มาที่ไปรวมอยู่ด้วยคลิปนี้อับดุลไททูบรวบรวมนำเอา6มรดกโลกลึกลับสถานที่สำคัญที่ยังคงเฝ้ารอการเปิดเผยเรื่องราวจากอดีตมาให้ชาวอับดุลไททูบร่วมค้นหาความลับเหล่านี้ไปพร้อมๆกันครับ1. นันมาดอลไมโครนีเซียนันมาดอลเป็นแหล่งโบราณคดีที่ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะพอนเพในมหาสมุทรแปซิฟิกประเทศไมโครนีเซียที่นี่สร้างขึ้นจากหินบาซอลต์และชิ้นส่วนปะการังประกอบไปด้วยสุสานวัดพระราชวังและที่อยู่อาศัยที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกันโดยเครือข่ายของน้ำอย่างเป็นระบบทำให้หลายคนเรียกมันว่าเวนิสแห่งมหาสมุทรแปซิฟิกความใหญ่โตและโครงสร้างที่ซับซ้อนของนันมาดอลถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมระดับสูงเป็นที่น่าแปลกใจว่าผู้คนสามารถขนลำเลียงหินบาซอลต์ขนาดใหญ่ซึ่งบางก้อนมีน้ำหนักมากถึง50ตันมาวางเรียงกันได้อย่างแม่นยำและสมดุลโดยไม่ต้องใช้ปูนเชื่อมประสานกันได้อย่างไรนี่จึงเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าสังคมในพื้นที่นี้มีความซับซ้อนทั้งความเชื่อความคิดและลักษณะทางสังคมที่มีลำดับชั้นที่น่าแปลกใจคือไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนสร้างที่นี่ขึ้นมาเหตุใดจึงถูกทิ้งร้างและชะตากรรมสุดท้ายของผู้ที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่เป็นอย่างไรรวมถึงอายุที่แท้จริงของโบราณสถานแห่งนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาทำให้นันมาดอลเต็มไปด้วยตำนานและเรื่องราวลึกลับตามตำนานพื้นบ้านท้องถิ่นเชื่อว่านันมาดอลเป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณพร้อมกับถูกตีความว่าเป็นส่วนหนึ่งของทวีปที่หายสาบสูญของเลมูเรียหรือมูตามที่เจมส์เชิร์ตวอตกล่าวถึงในหนังสือ The Lost Continent of Mu Motherland of Man นอกจากนี้ยังมีตำนานเล่าว่ามีคลองเล็กๆที่ตัดเข้าไปในเกาะนันมาดอลซึ่งเป็นเส้นทางน้ำที่ไหลจากทะเลผ่านเข้ามายังแผ่นดินด้านในเพื่อทำพิธีบูชายัญโดยมีเต่าทะเลเป็นผู้เสียสละซึ่งการขุดค้นทางโบราณคดีในพื้นที่นี้ได้เปิดเผยร่องรอยของคลองเล็กๆที่เชื่อมต่อกันรวมถึงหลักฐานที่เป็นร่างของเต่าซึ่งแสดงถึงความเชื่อและพิธีกรรมของผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ 2. พูมาพันกูโบลิเวียพูมาพันกูเป็นแหล่งโบราณคดีอันน่าทึ่งตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาแอนดีสในโบลิเวียเป็นส่วนหนึ่งของโบราณสถานติวานาคูซึ่งได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกตั้งแต่ปี 2000 โดยเพราะมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมต่อจักรวรรดิอินคาภูมาพันกูเต็มไปด้วยกำแพงหินแกรนิตขนาดใหญ่ที่อยู่ในลักษณะล้มระเนระนาดเหลือเพียงซากปรักหักพังราวกับว่าถูกทำลายจากภัยพิบัติครั้งใหญ่หินบางก้อนมีน้ำหนักหลายร้อยตันและสูงประมาณ8 เมตรทำให้นักโบราณคดีสงสัยว่าหินเหล่านี้ถูกเคลื่อนย้ายขึ้นมาบนภูเขาสูงได้อย่างไรและจุดประสงค์ของโครงสร้างขนาดใหญ่เหล่านี้คืออะไรนักวิทยาศาสตร์ทั่วไปเชื่อว่าภูมาพันกูถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้วแต่มีนักโบราณคดีที่ทำงานในพื้นที่นี้มาหลายทศวรรษเชื่อว่าอายุของมันน่าจะเก่าแก่กว่านั้นมากโดยมีการกำหนดอายุไว้ที่ประมาณ 15,000 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งหมายความว่าภูมาพันกูถูกสร้างขึ้นเมื่อ 17,000 ปีที่แล้วไม่เพียงเท่านั้นก้อนหินขนาดใหญ่เหล่านี้ยังมีรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์โดยมีลักษณะคล้ายกับตัวอักษร H ทำให้มันเป็นโบราณสถานที่น่าสนใจที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเพราะไม่มีใครสามารถไขปริศนาได้ว่าเหตุใดการตัดก้อนหินจึงมีเหลี่ยมมุมที่แม่นยำมีพื้นผิวเรียบเนียนจนคมไม่มีริ้วรอยของคลื่นอีกทั้งยังสามารถเจาะรูผ่านเข้าไปในหินซึ่งเป็นเรื่องที่ยากและซับซ้อนมากสำหรับมนุษย์ในยุคแรกๆที่ไม่มีเครื่องมือที่จะทำสิ่งนี้ได้และแม้แต่ในปัจจุบันการใช้เครื่องจักรกลทันสมัยผลลัพธ์ที่ได้นั้นก็อาจไม่ออกมาสมบูรณ์แบบเช่นนี้ได้ยกเว้นเพียงใช้เลเซอร์ในการตัดเท่านั้นนักโบราณคดีเชื่อว่าโครงสร้างที่ซับซ้อนและความแปลกประหลาดของก้อนหินในภูมาพันกูเกิดขึ้นโดยผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่
ซึ่งไม่มีแม้แต่ภาษาเขียนและเครื่องทุ่นแรงเช่นล้อแต่ถ้าหากจะมีอะไรที่เป็นหลักฐานของการมาเยือนจากมนุษย์ต่างดาวในอดีตก็คงเป็นความพิเศษของหินที่ภูมาพันกูนี้เอง 3. ทุ่งไหหินสปป.ลาวทุ่งไหหินประกอบไปด้วยไหขนาดใหญ่ที่ทำจากหินกว่าพันใบบางใบสูงถึง3 เมตรกว้าง1 เมตรและมีน้ำหนักหลายตันกระจัดกระจายอยู่บนพื้นที่ประมาณ150 ไร่หรือ60 เอเคอร์ทางตอนเหนือของสปป.ลาวเชื่อกันว่าไหหินเหล่านี้มีความสำคัญในพิธีศพที่อาจเกิดขึ้นมานานแล้วถึง 2,000 ปีนักโบราณคดีระบุว่าไหหินโบราณเหล่านี้ถูกแกะสลักจากหินทรายเมื่อหลายพันปีก่อนอาจเป็นสถานที่ฝังศพในยุคก่อนประวัติศาสตร์สำหรับอารยธรรมโบราณที่เดินทางตามเส้นทางการค้าทางบกระหว่างแม่น้ำโขงและอ่าวตังเกียโดยไหเหล่านี้น่าจะมีไว้สำหรับบรรจุศพให้สัมผัสกับอากาศเพื่อย่อยสลายตามธรรมชาติจนเหลือแต่กระดูกก่อนจะเอาออกจากไหไปฝังดินจากนั้นจะมีการนำศพใหม่มาวางซ้ำวนไปหลายชั่วอายุคนอย่างไรก็ตามจากการทดสอบด้วยวิธีเรดิโอคาร์บอนแสดงให้เห็นว่าร่างของผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ที่ถูกฝังในบริเวณนี้เกิดขึ้นในช่วงระหว่างศตวรรษที่ 9 ถึงศตวรรษที่ 13 ซึ่งหมายความว่ามีอายุประมาณ 700 ถึง 1,200 ปี น้อยกว่าไหหินอยู่มากปริศนาเกี่ยวกับความเป็นมาของไหหินจึงยังคงเป็นความลับที่ยังไม่ถูกไขให้กระจ่างรอคอยการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อหาความเชื่อมโยงอายุของไหหินกับซากของมนุษย์โบราณที่ค้นพบในทางกลับกันชาวบ้านในพื้นที่ที่มีความเชื่อตามตำนานว่าไหหินเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อหมักวายข้าวสำหรับเฉลิมฉลองชัยชนะของยักษ์ในตำนานที่อาศัยอยู่บนภูเขาในพื้นที่ทุ่งไหหินเคยถูกทิ้งระเบิดในช่วงสงครามต่อต้านคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือและพรรคปฏิวัติลาวในช่วงระหว่างปี 1964 ถึง 1969 ซึ่งรวมถึงการทิ้งระเบิดชนิดคลัสเตอร์จำนวน 262 ล้านลูกโดยมีประมาณ 80 ล้านลูกไม่ทำงานทำให้พื้นที่นี้ไม่เปิดให้ประชาชนเข้าไปเที่ยวชมและทำให้ปริศนาที่เกี่ยวกับมรดกโลกแห่งนี้ยังคงไม่มีคำตอบต่อไป 4. คูหาใต้ดินเฮาซาฟินีมอลตาคูหาใต้ดินเฮาซาฟินีเป็นมรดกโลกแห่งประเทศมอลตามาตั้งแต่ปี 1980ถูกค้นพบโดยบังเอิญโดยช่างหินในปี 1902 นับจากนั้นเป็นต้นมาสถานที่แห่งนี้ก็ได้รับการขุดค้นทางโบราณคดีและพบสิ่งที่น่าประหลาดใจมากมายอยู่ใต้ดินเป็นลักษณะของงานโครงสร้างขนาดใหญ่ที่คาดว่าเริ่มสร้างกันมาตั้งแต่เมื่อประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตกาลโดยการใช้เทคนิคไซโครเปียนริกกิ้งหรือการยกและเคลื่อนย้ายบล็อกหินขนาดใหญ่ที่ต้องอาศัยความแม่นยำในการออกแบบและวางแผนในการก่อสร้างนักโบราณคดีเชื่อว่าคูหาใต้ดินนี้เคยใช้เป็นสถานที่สักการะบูชาก่อนจะกลายมาเป็นสุสานของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ภายในมีห้องต่างๆมากมายรวมไปถึงห้องตรงกลางห้องหนึ่งซึ่งเรียกกันว่าห้องโหนที่ออกแบบมาไว้ใช้สำหรับส่งเสียงสะท้อนที่ทรงพลังอาจใช้สำหรับทำให้เสียงสวดมนต์หรือเสียงตีกลองภายในห้องนี้ก้องกังวานไปทั่วส่วนที่เหลือของคูหานอกจากนี้ยังค้นพบเครื่องปั้นดินเผาสัตว์แกะสลักลูกปัดเครื่องรางกระดุมที่ทำจากเปลือกหอยและรูปปั้นมนุษย์จากดินเหนียวอันโด่งดังซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ Sleepy Lady นอกจากนี้ยังมีการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ 7,000 คนในคูหานี้โดยที่น่าสนใจคือกะโหลกศีรษะของพวกเขามีลักษณะยาวกว่าปกติคล้ายกับกะโหลกศีรษะของนักบวชจากอียิปต์โบราณแต่ยังไม่มีการยืนยันแหล่งที่มาอย่างเป็นทางการมีเรื่องเล่าขานถึงความลึกลับที่เกิดขึ้นในคูหาใต้ดินฮันซาฟินีโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในปี 1940 เมื่อกลุ่มเด็กนักเรียนได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยระหว่างการทัศนศึกษามีรายงานว่าได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงร้องไห้มาจากใต้ดินตลอดหลายสัปดาห์แม้จะมีการค้นหาต่อเนื่องแต่ศพของเด็กๆก็ไม่เคยถูกพบและสุดท้ายพวกเขาถูกประกาศว่าเสียชีวิตปัจจุบันบริเวณที่เด็กๆหายไปยังคงถูกปิดไม่ให้ประชาชนเข้าชม 5. Stonehenge อังกฤษที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี 1986 เป็นหนึ่งในมรดกโลกแห่งแรกๆของสหราชอาณาจักรกองหินลึกลับวงกลมนี้มีความซับซ้อนทางสถาปัตยกรรมที่สุดแห่งหนึ่งในโลกซึ่งนักโบราณคดีคาดว่า Stonehenge ถูกสร้างขึ้นในสมัยปลายยุคหินใหม่
หรือเมื่อประมาณ 5,000 ปีที่แล้วและอาจใช้เวลาในการสร้างนานถึง 1,000 ปีโดยแบ่งออกเป็น 4 ช่วงเวลาและการสร้างในครั้งสุดท้ายนั้นเกิดขึ้นประมาณ 1,500 ปีก่อนคริสตกาลในช่วงต้นของยุคสำริดนักวรรณคดีเชื่อว่า Stonehenge มีไว้สำหรับเป็นแท่นบูชาในพิธีกรรมของผู้คนในอดีตนั่นหมายความว่าที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขณะเดียวกันนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า Stonehenge ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนปฏิทินบอกเวลาเนื่องจากทุกปีราววันที่ 21 มิถุนายนจะเป็นวันคริสต์มายันหรือวันที่ช่วงเวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีบริเวณ Stonehenge พระอาทิตย์จะขึ้นเหนือหินฮิลซึ่งจะตั้งอยู่ห่างจากศูนย์กลางของวงกลมหินประมาณ 77.4 เมตรและนอกจากนี้พระอาทิตย์จะตกเหนือหินฮิลในวันเหมายันหรือวันที่ช่วงเวลากลางวันสั้นที่สุดของปีอีกด้วยนักวรรณคดีมองว่ายิ่งเราเรียนรู้กับ Stonehenge มากเท่าไหร่เรื่องราวก็ยิ่งดูแปลกประหลาดมากขึ้นเท่านั้นซึ่งตอกย้ำว่า Stonehenge ไม่ใช่โครงสร้างหินธรรมดาอย่างที่คิดการศึกษาทางธรณีวิทยาในปี 2024 ค้นพบว่าหินแท่นบูชาใจกลาง Stonehenge ไม่ได้มาจากหมู่เกาะออกนีตามที่เคยเชื่อกันแต่มีต้นกำเนิดอยู่ที่ Orcadian Basin ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์อยู่ไกลจาก Stonehenge ประมาณ 750 กิโลเมตรทำให้นักวิจัยรู้สึกประหลาดใจว่าก้อนหินขนาดใหญ่เดินทางมาถึงที่นี่โดยวิธีการใดในยุคก่อนประวัติศาสตร์ยุคที่เราเชื่อว่ามีเพียงเครื่องมือเล็กๆสำหรับใช้หาของป่าและล่าสัตว์ดังนั้นเรื่องนี้จึงยังคงเป็นปริศนาที่นักวรรณคดียังคงค้นหาต่อไป 6. เกาะอีสเตอร์ชิลีเกาะอีสเตอร์หรือเกาะราปานูอีมีขนาด 163.6 ตารางกิโลเมตรได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี 1995 ตั้งอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ของชิลีถึง 3,500 กิโลเมตรต้องเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมงโดยเครื่องบินชาวโพลินีเซียนที่ตั้งรกรากที่นี่เมื่อประมาณปี 300 ได้สร้างประเพณีการแกะสลักและสถาปัตยกรรมที่เต็มไปด้วยพลังและจินตนาการโดยไม่ได้รับอิทธิพลจากภายนอกซึ่งเรารู้จักกันดีในชื่อรูปปั้นโมอายรูปปั้นหินขนาดใหญ่ที่สร้างภูมิทัศน์อันลึกลับและเสน่ห์ของอารยธรรมโบราณที่ไม่มีใครเทียบได้โมอายกระจายตัวอยู่ทั่วเกาะประมาณ 900 ตัวมีความสูงถึง 14 เมตรและมีน้ำหนักเกือบ 10 ตันแต่ละตัวแกะสลักเรียนแบบมนุษย์แบบเต็มตัวจากหินก้อนเดียวแต่ส่วนใหญ่จะโผล่ให้เห็นแค่ช่วงศีรษะถึงไหล่ส่วนลำตัวที่เหลือถูกฝังอยู่ใต้ดินนักวรรณคดีเชื่อว่าโมอายเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษเทพเจ้าหรือสร้างขึ้นเพื่อแสดงความเคารพต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อทำให้จิตวิญญาณของพวกเขายังคงดำรงอยู่ต่อไปจากการศึกษาอย่างละเอียดทำให้พบว่ารูปปั้นแต่ละตัวมีลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันแกะสลักขึ้นมาในสไตล์ที่มีเอกลักษณ์บางตัวมีหัวกลมบางตัวมีส่วนลำตัวแคบและยาวบางตัวมีนิ้วมือที่ยังคงรักษาไว้ได้ดีและหินที่ใช้แกะสลักก็ยังคงแตกต่างกันเมื่อมองไปที่โมอายขนาดใหญ่เหล่านี้ทำให้เกิดคำถามว่าชาวราปานูอีสามารถเคลื่อนย้ายก้อนหินหนักหลายตันไปตั้งไว้ทั่วเกาะได้อย่างไรทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าชาวราปานูอีอาจใช้ท่อนไม้เป็นลูกกลิ้งเพื่อช่วยในการเคลื่อนย้ายรูปปั้นโดยการวางโมอายคว่ำหน้าแล้วลากไปบนพื้นอีกทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าพวกเขาใช้เชือกลากไปวางตามจุดที่ต้องการเมื่อปี 2022 เกิดเพลิงไหม้บนเกาะอีสเตอร์ทำให้รูปปั้นโมอายอายุหลายร้อยปีจำนวนมากได้รับความเสียหายอย่างหนักบางตัวไม่สามารถซ่อมแซมได้นายกเทศมนตรีของเกาะกล่าวว่าเพลิงไหม้นี้ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่น่าจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์โดยเจตนาอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยของไฟป่าหรือร่องรอยของผู้วางเพลิง